รู้จักพันธุ์เปลือกโลกไหมครับเคยได้ยินไหมพันธุ์เปลือกโลกพันธุ์เปลือกโลกมันมีอยู่หลายพันธุ์คือโลกจริงๆนี่เป็นของเหลวนะครับเหมือนคล้ายๆดวงอาทิตย์อ่ะข้างในเป็นเขาเรียกแป้งหน้าหมดเลยเป็นของเหลวเหมือนโลกนี่เขาบอกคล้ายๆกับลูกส้มลูกหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงข้างในส้มเนี่ยก็เป็นแป้งหน้าแล้วเปลือกผิวส้มเนี่ยก็เหมือนกับเปลือกโลกนะเพราะมันบางนิดเดียวเองถ้าเปลือกโลกหนาสุดก็คือแค่10 กิโลนะ10 กิโลแล้วก็แผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันไม่ได้ติดกันเป็นแผ่นเดียวนะเหมือนกับว่าเราปอกเปลือกส้มปอกมาสักเอาเปลือกส้มปอกมาสัก10 เปลือกแล้วเอามาประกบเข้าด้วยกันพอประกบเข้าด้วยกันปุ๊บมันจะมีรอยต่อใช่ไหมรอยต่อแผ่นเปลือกโลกนะทีนี้แต่ละแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันมีชื่อทางวิทยาเรียกไม่เหมือนกันนะอย่างยุโรปก็มีแผ่นเปลือกโลกยุโรปเอเชียก็มีแผ่นเปลือกโลกเอเชียใช่ไหมอเมริกาก็มีแผ่นเปลือกโลกอเมริกาแต่ว่าไอร์แลนด์ไม่เหมือนประเทศอื่นตรงที่ว่ามันมีแผ่นเปลือกโลก2 แผ่นมาชนกันตรงกลางประเทศนะมาชนแถวนี้พอดีเลยนะชนแถวนี้พอดีไอ้ตรงที่เราอยู่เนี่ยคือแผ่นเปลือกโลกอเมริกาตอนนี้เราอยู่อเมริกานะถ้านับตอนนี้วิทยาตอนนี้เราอยู่อเมริกาฝั่งโน้นข้ามไปภูเขาฝั่งโน้นก็จะเป็นยุโรปนะตอนนี้เราอยู่อเมริกาแล้วเดี๋ยวจะไปดูไอ้ตรงรอยต่างที่มันชนกันนะเขาเรียกว่าเป็นรอยแยกของแผ่นดินไอ้ตรงรอยแยกตรงนั้นมันเป็นรอยต่อระหว่างอเมริกากับยุโรปแล้วเขาทำทางให้เราเข้าไปเดินได้นะคือถ้าเราไปเดินไอ้ตรงช่องรอยแตกนั้นทางซ้ายคืออเมริกาทางขวาคือยุโรปนะคือเดินที่เดียวอยู่ใน2 ทวีปเลยอะไรนะครับเป็นรอยแยกเลยฮะรอยแยกเห็นเป็นแผ่นดินไหวแล้วมันแตกแยกมามันยาวทั้งประเทศเลยนะครับเป็นรอยแยกมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะมันยาวหลายร้อยกิโลผ่านกลางประเทศเลยครับประเทศนะฝั่งโน้นคือยุโรปนะครับตอนนี้เราอยู่อเมริกาอยู่เดี๋ยวจะไปเดินบนรอยแยกระหว่าง2 ทวีปนะตรงนี้เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับบ้านเราจะนึกถึงว่าถ้าอุทยานแห่งชาติต้องมีต้นไม้เยอะๆนะครับคือแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะอันนี้คืออุทยานแห่งชาติบางประเทศในแอฟริกาอุทยานแห่งชาติก็คือทะเลทรายนะครับเราติดแต่คำว่าอุทยานแห่งชาติต้องมีต้นไม้มันไม่เกี่ยวนะแล้วแต่ละประเทศไม่เหมือนกันอย่างอุทยานแห่งชาติอเมริกาก็มีแต่ทะเลทรายนะมีแต่ดินแดงๆภูเขาแดงๆไม่มีต้นไม้เลยต้นไม้ต้นนึงยังไม่มีเลยนะมีแต่ต้นกระบองเพชรแต่ก็เป็นอุทยานแห่งชาติแล้วตรงนี้ก็เป็นมรดกโลกด้วยนะครับเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะก็คือว่าเขามีหลักฐานเก่าแก่ว่าคนไอร์แลนด์เนี่ยเขาเคยมาอยู่ที่นี่เป็นกลุ่มแรกๆก่อนที่จะมีเล็กจวิกนะฮะก่อนที่เขาจะไปอยู่เล็กจวิกเขามาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับประมาณ1,000 ปีที่แล้วเพราะว่าเวลาคนไปอยู่เนี่ยสามารถจะเช่าอยู่ตรงริมน้ำใช่ไหมริมทะเลสาบเนี่ยเขามาอยู่ตรงนี้เมื่อ 1,100 ปีที่แล้วเนี่ยเขามาตั้งถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่เป็นครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นก็อยู่ตรงนี้เป็นร้อยปีนะครับแล้วถึงตอนหลังถึงย้ายไปอยู่ที่เล็กจวิกทำประมงอะไรพวกนี้ตอนแรกก็อยู่ตรงนี้ก่อนก็เลยได้เป็นหลักฐานทางวัฒนธรรมก็เป็นมรดกโลกของยูเนสโกเลยที่นี่เป็น2 อย่างเลยนะเป็นอุทยานแห่งชาติด้วยเป็น World Heritage Site ยูเนสโกด้วยแล้วคำว่าสภาทุ่งโลกสภาทุ่งโลกก็คือตอนที่เขามาอยู่ที่นี่ประมาณสัก200-300 คนใช่ไหมครับเขามาอยู่200-300 คนเขามีความคิดว่ามันพอคนอยู่เยอะๆมันมีปัญหาเยอะแยะเลยเดี๋ยวคนนู้นก็มีปัญหาคนนี้มีปัญหาคนนู้นเราควรจะออกกฎระเบียบดีกว่ากฎข้อที่ 1ห้ามทำอะไรข้อที่ 2ห้ามทำอะไรข้อที่ 3คล้ายๆกฎหมายนะครับแต่การที่จะออกกฎหมายเนี่ยมันต้องมีคนออกมาก็เลยให้ตัวแทนแต่ละครอบครัวเนี่ยส่งตัวแทนมาจาก200-300 คนส่งตัวแทนมาแล้วมาประชุมกันว่าเราควรจะออกกฎอะไรบ้างในรูปแบบก็คือคล้ายๆสภาเลยนะมีการโหวตมีอะไรพวกนี้นะแล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาเนี่ย
ไอ้นี่เป็นระบบสภาอันแรกเลยนะอันแรกของโลกนะคือประเทศอื่นมันยังเป็นระบบกษัตริย์ระบบคิงอยู่นะแต่ว่าไอ้ที่นี่ไม่มีคิงตอนที่มาอยู่แรกๆเขาใช้ระบบเนี่ยเป็นระบบสภาแล้วต่อพัฒนามาเป็น100 ปีเลยนะก็คือที่เขาเรียกซิงแวลีเนี่ยแปลว่าสภาทุ่งโล่งนะคือเป็นสภาที่อยู่บนทุ่งหญ้าเนี่ยทุ่งหญ้าโล่งๆเนี่ยคือไม่มีหลังคาไม่มีตึกไม่มีอะไรเลยซิงแวลีแปลว่าสภาทุ่งหญ้านะก็มาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เขาก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นระบบสภาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่คนรู้จักมานะแต่เดิมเนี่ยเราเชื่อว่าระบบสภาเก่าแก่ที่สุดในโลกคือประเทศอังกฤษอังกฤษเป็นคนคิดระบบสภาขึ้นมานะของไทยเรายังเอาระบบสภามาใช้เลยสมัยที่ร.5 ใช่ไหมที่ร.4 ร.5 เนี่ยจำไม่ได้ละก็ใช้ระบบสภามาใช้ในบ้านเราเป็นครั้งแรกๆนะหลายประเทศก็เอาจากอังกฤษเป็นต้นแบบแต่ว่าพอไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งอังกฤษบอกว่าเขาเอามาจากไอร์แลนด์อีกทีหนึ่งบางส่วนนะบางส่วนอังกฤษยังเอาจากไอร์แลนด์ไปก็คือไอร์แลนด์เก่าแก่กว่านะยูเนสโกก็เลยบอกว่าให้ที่นี่เป็นมรดกโลกในเรื่องนี้ด้วยก็คือถือว่าเป็นสภาเก่าแก่ที่สุดในโลกแล้วก็ตอนที่เขาครบรอบ 1,000 ปีนะระบบสภาเนี่ยครบรอบอายุครบ 1,000 ปีเนี่ยอเมริกาก็เลยเอาอนุสาวรีย์ของนักสำรวจไปตั้งให้มาเป็นที่ระลึกที่เราไปดูรูปปั้นหน้าโบสถ์จำได้ไหมนั่นแหละอเมริกาให้มาตอนที่เขาฉลองครบรอบ 1,000 ปีไอ้ระบบสภาเนี่ยไปตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วทีนี้พอได้อนุสาวรีย์มาเขาหาที่ตั้งว่าจะไปไว้ตรงไหนดีอันเริ่มเลยแล้วตอนนั้นถนนในเลกวีก็มีแค่เส้นเดียวเขาเลยไปตั้งไว้ตรงนั้นตอนนั้นโบสถ์ยังไม่สร้างนะเอาอนุสาวรีย์นี้ไปก่อนไปตั้งไว้ก่อนแล้วตอนหลังก็สร้างโบสถ์ขึ้นมานี่ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวมีห้องน้ำนะห้องน้ำเดิมเขาเก็บ200 คนตอนนี้รู้สึกตู้เก็บเงินแล้วถอดออกไปละสงสัยสบายละอันนี้ไม่ใช่เอกชนนะพวกนี้คือที่ของรัฐบาลหมดนะเป็นอุทยานแห่งชาติมีที่ทำการอุทยานมีร้านกาแฟร้านขายของที่ระลึกอะไรพวกนี้รถนี่รถอะไรนี่เอารถอย่างนี้เบนโอ้ยคือรถเดียวกับคันนี้รถเดียวกันเอารถคันนี้ก็เอารถนะแต่เขาไปดัดแปลงช่วงล่างแล้วก็ไปใส่ล้อใหญ่คือรถเดียวกันเลยแต่เขาไปดัดแปลงหน้าตาแปลกเลยเอาไปโมดิฟายกลายเป็นรถยักษ์ไปเลยชนกันเหรอไม่ใช่แยกจากกันเหรอชนกันก่อนแล้วเดี๋ยวตอนนี้มันค่อยแยกทางกันอ๋อนี่ฝั่งยุโรป